ก็ไม่เท่ารูกีใช่ไหมคะก่อนหน้าที่ทีน่าจะตัดสินใจมาเรียนต่อที่โตรอนโตประเทศแคนาดานะคะตอนแรกก็คิดว่าตัวเองหาข้อมูลมาดีมากๆแล้วก็ภาพที่วาดฝันไว้เนี่ยก็คือแบบว่าเราจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีเรียนไปทำงานไปได้มีเวลาเที่ยวเล่นมีเพื่อนเยอะๆแล้วก็ได้กินอาหารดีๆนะแต่พอมาถึงจริงๆนี่คือแบบโอ้แคนาดาเลยการมาเป็นนักเรียนนอกนี่มันไม่ได้ง่ายที่คิดแฮะดังนั้นนะคะใครที่กำลังวางแผนว่าจะมาเรียนมาทำงานหรือว่ามาขอ PR ที่ประเทศแคนาดาเนี่ยก็ต้องห้ามพลาด3หัวข้อหลักๆที่วันนี้ทีน่ามาฝากทุกคนกันค่ะมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะนั่นก็คือ cost of living แน่นอนว่าการกินข้าวนอกบ้านเนี่ยมันก็จะต้องแพงกว่าซื้ออาหารมาทำกินเองในบ้านแน่นอนนะเพราะว่าเวลาเราไปข้างนอกนะไหนจะมี tax ไหนจะมีค่าทิปที่เราต้องจ่าย extra เพิ่มอีกนะคะดังนั้นถ้าอยากจะแบบเซฟเนี่ยก็คือต้องซื้อกับข้าวเข้ามาทำกินเองในบ้านนั่นเองเพราะฉะนั้น grocery เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน cost of living ของเราในแต่ละเดือนซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้าวของใน grocery store นะคะที่ทีน่าพาทุกคนไปดูกันอันนี้จะเป็นร้าน No Fill มันจะเป็นเหมือนโลตัสบ้านเราที่มีของใช้ในบ้านมีของกินขายนะคะแต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าหน่อยถ้าเกิดว่าเทียบกับร้านเอเชียไชน่าทาวน์พวกนั้นของก็จะถูกลงมาหน่อยแล้วก็จะมีตัวเลือกอาหารเอเชียที่เยอะกว่านะคะซึ่งถ้าใครอยากเดินในไชน่าทาวน์นี่เลยทีน่าเคยทำคลิปพาเที่ยวไชน่าทาวน์ไว้ด้วยนะคะก็เข้าไปติดตามกันได้ based on ข้อมูลจากเว็บไซต์ Numbeo นะคะใครว่างๆนี่ก็เข้าไปเล่นได้เขาจะมี cost of living ของแต่ละประเทศบอกแล้วเราก็จะสามารถ compare เทียบกับประเทศไทยได้ด้วยโดยเราจะเห็นว่าข้าวมื้อนึงเนี่ยก็จะเริ่มกันอยู่ที่ประมาณ15-18 เหรียญหรือถ้าใครเป็นสายดื่มชอบกินเบียร์นะคะก็อาจจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ8 เหรียญถึง10 เหรียญเป็นต้นนั่นเองซึ่งถ้าเราซื้อกับข้าวเข้ามากินเนี่ยอย่างเราซื้อเนื้อแพ็คใหญ่ๆมามันอาจจะอยู่ที่ประมาณ20 กว่าเหรียญใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีเนื้อหลายชิ้นมากเลยแล้วถ้าแบบอยู่บ้านคนเดียวทำกับข้าวกินมื้อนึงกินแค่ชิ้น2ชิ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไปกินข้าวข้างนอกสุดท้ายแล้วบวกทิปบวกอะไรไปก็มีแตะ20เหมือนกันซึ่งมันกินได้แค่มื้อเดียวเองพอมาถึงค่าเดินทางนะคะการที่เราเดินทางด้วย TTC อย่างที่บอกไปก็คือแตะครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.35 เหรียญแล้วเราก็เดินทางได้ภายใน2ชั่วโมงหรือถ้าจะเรียก Uber หรือแท็กซี่ก็ได้นะคะก็อาจจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ5 เหรียญจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนั่นเองส่วนเสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะประเทศไทยชนะขาดแน่นอนซึ่งที่นี่จะหาร้านแบบประตูน้ำสำเพ็งก็จะแบบหายากมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอากาศด้วยทำให้เขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทางแบบแขนยาวเสื้อโค้ทเสื้อแจ็คเก็ตอะไรแบบนี้นะส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งออนไลน์กันนั่นเองมาลองดูตัวอย่างกันง่ายๆนะคะทีน่าพาเข้าไปดูเสื้อผ้าในยูนิโคซึ่งเราก็เป็นสาวกยูนิโคอยู่แล้วเราก็ชอบใส่ยูนิโคมากเลยตอนอยู่ไทยแต่ราคาที่นี่แตกต่างกันค่ะ49.90 เหรียญนะคะก็ตีไปสัก50 เหรียญไข่แกนตัวนี้ราคาเท่ากัน 49.90 อย่างเสื้อแบบนี้ที่ไทยมีแน่นอนรุ่นนี้ที่แคนาดาอยู่ที่ประมาณ 39.90 ประมาณ40 เหรียญนะคะดังนั้นก็เลยไม่แปลกว่าทำไมเวลาคนกลับไทยไปก็จะแบบซื้อเสื้อผ้าตุนๆแล้วก็หิ้วกลับมาเพราะว่าเสื้อผ้าที่ไทยน่ารักกว่าเยอะส่วนเรื่องต่อมาค่ะเป็นเรื่องที่หลายๆคนกังวลแล้วก็บ่นกันเยอะมากๆเลยนั่นคือเรนท์เป็นค่าเช่าบ้านนั่นเองค่าเช่าบ้านที่นี่แพงมากถ้าตีเป็นเงินไทยนี่ก็คือแบบว่าสามารถแบบซื้อคอนโดแล้วก็ผ่อนจ่ายเป็นของตัวเองได้เลยนะคะยิ่งช่วงปีที่ผ่านมานะคะราคาแบบพุ่งสูงมากๆเลยดังนั้นก็ถือเป็นคอสหนึ่งเลยที่การที่เราจะมาอยู่ที่นี่เราต้องเตรียมเงินไว้มากๆเลยละแล้วบางทีเราอยากเช่าบ้านเงี้ยเราไม่ได้สามารถจ่ายแค่แบบเดือนเดียว2 เดือนได้บางทีเขาเก็บล่วงหน้าด้วยความที่เราเป็นนิวคัมเมอร์ใช่ไหมคะสำหรับค่าเช่าบ้านที่นี่ค่ะก็จะขึ้นอยู่กับทำเลค่ะยิ่งใกล้ดาวน์ทาวน์มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแพงแล้วก็จะขึ้นอยู่กับแบบของห้องด้วยนะคะมีทั้งแบบแชร์รูมกับคนแปลกหน้ามีอยู่ใต้ดินนะคะมีคอนโดมีเป็นบ้านที่เช่าอยู่ด้วยกันทั้งหลังแบบเป็น10 คนเลยก็ยังมีนะคะถ้าเป็นแบบอยู่ดาวน์ทาวน์ห้องแบบ1 ห้องนอน1 ห้องน้ำเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ราวๆ 2,500 ซึ่งแบบเฮ้ยอยู่ไทยซื้อคอนโดผ่อนแบงก์ยังถูกกว่านี้เลยอะแล้วได้คอนโดของตัวเองด้วยส่วนประเด็นที่ว่าเราจะหาบ้านยังไงบ้านหายากไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอันนี้ทีน่าขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกทีใน EP หน้านะคะซึ่งถ้าใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe รอไปก่อนเลยค่าเช่าไม่พอไหนจะยังมีค่า utility ต่างๆนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าฮีทที่เราจะต้องจ่ายเอ็กซ์ตร้านะในกรณีที่ค่าเช่าบ้านเนี่ยเขาไม่ได้รวมสิ่งพวกนี้มาด้วยตัวอย่างของค่าไฟนะถ้าใช้แบบ max เลยเนี่ยอย่างที่น่าใช้แบบบ้านละห่ำมากๆเลยก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ100ถึงแบบ max มากๆเลยก็คือ200 เหรียญค่ะแต่อันนี้กรณีแบบเปิดแอร์เปิดไฟใช้คอมใช้เสียบปลั๊กใช้ที่หนีบใช้ทีวีเล่นเกมทุกอย่างเลยนะคะต่อมาเป็นค่าอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่แพลนที่เราเลือกนะก็อาจจะคล้ายๆกับที่ประเทศไทยบางคนได้โปรดีก็อาจจะจ่ายได้ถูกมากๆเลยนะแต่อย่างของที่หน้าเนี่ยจ่ายอยู่ที่เดือนละประมาณ84 เหรียญส่วนค่าโทรศัพท์ก็เช่นกันก็อยู่ที่โปรโมชั่นนะคะบางที่ถ้าเราไปจังหวะดีๆเขาก็จะมี
มีโปรโมชั่นนักเรียนโปรโมชั่นนิวคัมเมอร์ก็อาจจะใช้เป็นส่วนลดได้ค่าโทรศัพท์ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ35เหรียญไปจนถึงประมาณแบบ50แล้วแต่โปรอย่างที่บอกไปค่ะว่าราคาที่อยู่ก็จะขึ้นอยู่กับทำเลใช่ไหมซึ่งทำเลที่ฮอตฮิตมากๆเลยหนีไม่พ้นดาวน์ทาวน์นะคะก็จะเป็นโซนที่มีทั้งความสะดวกสบายมีร้านค้ามีบริษัทดังๆมากมายนะทำให้เดินทางไปทำงานได้แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะนะคะและนี่ก็เข้าสู่ประเด็นที่2ค่ะนั่นก็คือทำเลที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อมาอยู่ในดาวน์ทาวน์ซึ่งวันนี้ทีน่าก็อาจจะขอแชร์จากประสบการณ์การที่อยู่ในดาวน์ทาวน์มาเกือบ2ปีนะก็ทีน่าก็ได้เห็นมุมต่างๆอะไรมามากมายเหมือนกันแล้วก็อยากจะมาแชร์นะคะจะมีประมาณ2 area นะคะก็จะเป็น Moss Park อันนี้ก็คือจะเป็นโซนที่ดาวน์ทาวน์จ๋ามากๆเลยอีกโซนนึงจะเป็น Sherbourne แล้วก็ Shooter นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศที่แอบเอามาฝากกันก็จะประมาณนี้เลยค่ะมาถึงเรื่องสุดท้ายที่หลายๆคนให้ความสำคัญกันมากๆแล้วก็คาดหวังกันมากๆก็คือการหางานทำไมหางานในโตรอนโตมันยากแบบนี้นะการแข่งขันมันสูงมากๆเลยสมัครเป็นร้อยสัมภาษณ์1 ถึง 2 ถึง 3เท่านั้นเองนะบางคนสมัครวันละ100ก็มีนะคะที่เคยได้ยินมาตอนแรกที่เราวางแผนไว้ว่าโอ้ยเราก็เรียนจบเสร็จแล้วเราก็ระหว่างที่เราเรียนเราก็หางานพาร์ทไทม์ทำหลังจากนั้นเราก็หาฟูลไทม์พออยู่ไปแป๊บนึงเก็บคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ไปขอ PR ตามแผนเป๊ะๆนะคะแต่ว่าเอาเข้าจริงนี่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะถ้าเริ่มจากการหางานพาร์ทไทม์นะคะสมัยที่เราเรียนอยู่ก็มีหลายๆร้านเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำงานพาร์ทไทม์อยู่แล้วนะว่าจะเป็นร้านอาหารไทยร้านขนมร้านชานมร้านกาแฟนะคะหรือแม้แต่งานในคอลเลจนะคะก็ยังมีการรับให้นักเรียนมามีส่วนร่วมในการทำงานในคอลเลจกันอยู่เรื่อยๆนะอย่างตอนที่ทีน่าอยู่เซเนกานะคะก็มีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมแล้วก็ได้ทำงานให้เซเนกาด้วยซึ่งก็พอจะช่วยให้เรามีรายได้แล้วก็มีประสบการณ์ได้บ้างในระหว่างเรียนนี่นะคะแต่เรียนจบแล้วจะได้งานตรงสายไหมจะได้งาน full time ไหมนี่ส่วนตัวเนี่ยที่น่าเรียนจบแล้วนะแล้วก็ได้ค้นพบว่าการหางาน full time เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยชอบจะถามถึง Canadian experience อะไรเงี้ยซึ่งพอเราเป็นนักเรียนเรามาถึงเราไม่เคยทำงานเราไม่มีโอกาสได้ทำงานในสายที่เราเรียนจบมาแล้วเราจะเอา Canadian experience ที่ไหนไปยื่นให้เขานะมันก็เหมือนเป็นข้อจำกัดหนึ่งคนอื่นที่เขามีประสบการณ์มากกว่านะรวมไปถึงเรื่องของภาษาด้วยซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันจะเยอะมากเลยเดี๋ยวที่น่าจะขออนุญาตเอาเทคนิคดีๆการสัมภาษณ์งานการหางานและประสบการณ์การทำงานต่างๆในที่นี้มาพูดกันอีกครั้งหนึ่งใน EP ต่อไปนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งรอกันไว้ก่อนได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องการหางานรอบหน้าโดยรวมแล้วนะที่นี่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่จะประสบกับปัญหาเรื่องนี้คนชาติอื่นเขานะเขาก็ยังหางานกันยากอยู่เช่นกันดังนั้นใครที่คิดว่ามาแล้วจะหางานได้ง่ายๆแบบไทยเนี่ยอาจจะต้องวางแผนแล้วก็คิดกันให้รอบคอบมากขึ้นนะคะแต่คนไทยเก่งๆที่เรียนจบแล้วได้งานแล้วก็ประสบความสำเร็จก็มีเยอะเช่นกันซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางแล้วก็ความสามารถของแต่ละคนนะคะดังนั้นใครที่คิดว่าการมาเรียนต่างประเทศได้มาทำงานต่างประเทศนี่ชีวิตดีน่าอิจฉานะบอกเลยว่าให้คิดใหม่นะคะมันไม่ได้น่าอิจฉาขนาดนั้น และนี่ก็เป็น3หัวข้อหลักๆที่ทีน่าเอามาฝากทุกคนกันในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่รู้งี้น่าจะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้นะคะเพราะเมื่อเราได้มาลงสนามจริงๆนี่มันมีหลายด่านให้เราผ่านเยอะมากๆเลยบ้านเมืองใหม่สังคมใหม่วัฒนธรรมใหม่มาถึงอาศัยแค่เงินหนึ่งเดียวไม่ได้แต่มันต้องใช้ความพยายามความตั้งใจและความอดทนที่สูงมากๆสำหรับ EP นี้ทีน่าก็ได้เอาข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงจากประสบการณ์จริงได้เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่กำลังวางแผนจะมาเรียนหรือจะมาทำงานหรือวางแผนอนาคตที่จะมาอยู่ที่ประเทศแคนาดากันนะคะสำหรับ EP หน้ายังมีสาระและความบันเทิงต่างๆมาฝากกันอีกแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะจะต้องออกไปซื้อ grocery แล้ว เช็คเงินในบัญชีก่อนนะเหลือเท่าไหร่เนี่ย